ทุกคนนะคะส่วนในคลิปวันนี้นะคะก็จะมารับคำท้านะคะเป็น EP ที่12นะคะคลิปนี้นะคะจะมารับคำท้าจากน้องกระแตนะคะหรือว่า channel ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe น้องเขาด้วยนะคะน้องเขาได้ทักมาทาง messenger นะคะทักมานะคะก็ทักมาเป็นชื่อแท็ก6ข้อนะคะแต่ว่าไม่มีชื่อแท็กนะคะก็โอเคค่ะไม่รีรอไปดูข้อแรกกันเลยค่ะข้อที่1ชอบสกูชี่ชิ้นไหนมากที่สุดก็ขอเลือกเป็นชิ้นนี้เลยนะคะเป็นน้องเต่าเลยค่ะเพราะว่านางนุ่มโซแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะข้อที่2นะคะไม่ชอบสกูชี่ชิ้นไหนมากที่สุดขอเลือกเป็นชิ้นนี้เลยนะคะเป็นมีเดียมแพนด้าบันแก้มชมพูนะคะเพราะว่านางตำหนิเยอะไปหน่อยนะแต่ว่าชอบนางนะนางน่ารักนะคะแต่ว่าไม่ค่อยชอบเล่นไม่ค่อยชอบดูนางเท่าไหร่3นะคะสกูชี่ที่มีตำหนิขอเลือกเป็นชิ้นนี้เลยนะคะเป็นคุกกี้อีทมีนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะตำหนิบานนิดนึงนะนี่แต่ว่านุ่มสโลนะคะเป็นไส้เผือกนะน่ารักมากๆ4นะคะสกูชี่ที่ไม่มีตำหนินะคะแล้วก็ขอเลือกเป็นชิ้นนี้เลยนะคะเป็นแพนด้าไส้ไหลนะคะที่นางไม่มีตำหนิเพราะว่านางเป็นไส้ไหลค่ะแต่ว่าตรงไส้ไหลเนี่ยมีฝุ่นเยอะมากนะนะคะอันนี้ก็จะเป็นสาสีชมพูนะคะแล้วก็จะเป็นอะไรที่5นะคะชอบเล่นสกูชี่ชิ้นไหนก็ขอเลือกเป็นชิ้นนี้เลยนะคะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะเพราะว่านางบีบสนุกแล้วก็นุ่มสโลว์ด้วยนะข้อที่6กันแล้วนะคะหรือว่าข้อสุดท้ายนั่นเองนะคะไม่ชอบเล่นสกูชี่ชิ้นไหนมากที่สุดเป็นชิ้นนี้เลยนะคะเป็นแอนิมอลบันนะมันไม่ได้ว่าไม่ชอบอะค่ะแต่ว่าคือมันแบบไม่ค่อยชอบบีบเท่าไหร่อะเพราะว่ามันดูเนื้อแน่นๆยังไงก็ไม่รู้อะค่ะมันบีบไม่สนุกเนาะแต่ว่าสโลนะนี่โอเคค่ะก็บอกเลยนะคะกับการรับคำท้าจากน้องกระแตนะคะหรือว่าสกูชี่แท็กของพ่อนะคะและคลิปนี้นะคะจะต้องขอท้าต่อเป็น2 channel ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะก็ที่ไม่เอ่ยชื่อ channel เพราะว่าจำชื่อไม่ได้นะคะก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่โดนทานนะคะก็คลิปหน้าไว้เจอกันแน่นอนค่ะแล้วคลิปนี้นะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้จิ๊บด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ190กว่า subscribe นะคะที่ให้กันมานะคะตอนนี้นะคะก็ใกล้จะถึง200กว่า subscribe นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายใครไม่โดนท้าคลิปหน้าเจอกัน